ระหว่างนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์นี้ไปด้วยนะครับผมก่อนที่จะมาฟังเพลงกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะครับรายงานตัวในไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเดี๋ยวขอแชร์ลงกลุ่มนะครับเดี๋ยวมาทักทายกันอย่างเป็นทางการนะครับสักครู่หนึ่งนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์กันไปเยอะๆนะฮะจะได้มาฟังเพลงกันในวันหยุดวันนี้นะครับผมระหว่างนี้ก็ขออนุญาตทักทายนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์กันนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับรออีกสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาฟังเพลงกันนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวเราทักทายรายงานตัวด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็100คนแล้วนะครับแชร์กันไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังจะเข้ามาดูกันนะครับรายงานตัวกันนะครับพูดคุยกันได้นะครับรายงานตัวทุกท่านเลยมีทุกคนทักทายกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์กันไปเยอะๆเลยนะครับวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับหลังจากไลฟ์ที่แล้วไปนะครับผมก็ได้มาพบปะพบเจอกันอีกครั้งนึงนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมว่าตรงเวลาจังเลยค่ะเป๊ะนะครับสำหรับเวลาเที่ยวนี้นะฮะเป๊ะมากสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์นะครับนะฮะมาแล้วทุกคนบอกว่ามาตามเวลาน่าจะทยอยเข้ามาครับฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับจะได้มาฟังเพลงกันนะฮะครั้งนี้ครั้งที่8ครับผมขึ้น200กว่าเริ่มแล้วนะครับครับผมฝากกดแชร์ก่อนได้ไหมครับกดแชร์ลงกลุ่มกดแชร์ไปเยอะๆเลยสาธารณะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก่อนอื่นครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับกับไลฟ์สดพี่ชวนร้องน้องชวนไลฟ์ครับครั้งที่8ครับนะครับผมนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนึงหลายคนก็มีไดเรกมาว่าทำไมคนนี้ช้าจังเลย ตุ๊กคีก็จะจำแบบรอแบบต้นเดือนเลยคือวันที่1เป๊ะๆเลยอะไรเงี้ยด้วยหลายๆอย่างด้วยภารกิจของเรา2คนก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลื่อนมาจากต้นเดือนเลยสักวัน2วันนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงเราพยายามที่จะมาให้มันสม่ำเสมออยู่แล้วถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่างนะครับผมใช่ครับนะฮะก็ทักทายทุกคนนะครับโอ้คนขึ้นเร็ว600บาทแล้วคุณครับผมนะฮะคนขึ้นเร็วมากดีใจมากค่ะลูกชายทั้งสองมาพิสูจน์ครั้งแรกที่ได้แชร์ขอให้ประสบความสำเร็จดังปรารถนาให้กำลังใจเสมอรักมากๆขอบคุณสาธุด้วยครับนะฮะคนตอนนี้ที่เท่าที่เราเห็นในไลฟ์ของเราตอนนี้ขึ้นยอด600กว่าแล้วนะครับเริ่มเลยไหมครับคุณวันนี้เริ่มเลยขอเพียงออกตัวก่อนนะครับสำหรับแฟนๆบ้านโตโต้ธนเดชนะครับแล้วก็แฟนคลับบ้านต้อมธนพลนะครับหลายเพลงที่แอดมินนะครับได้เปิดให้ขอเพลงในบ้านนะครับเราสองคนพี่น้องอาจจะร้องให้ได้ไม่ครบนะครับในแต่ละไลฟ์ที่ร้องให้นะครับเราก็จะแจ้งมาเสมอเราจะแจ้งเสมอยังไงขออภัยด้วยเราก็จะหาเพลงหาซาว
พยายามหาให้ได้เท่าให้ได้มากที่สุดแหละมากที่สุดครับผมนะครับไม่ต้องน้อยใจนะครับยังไงถ้าเราอย่างครั้งที่แล้วผมก็มีติดไว้บางเพลงเพราะว่าอันนั้นหาได้แต่แกะไม่ทันจริงๆเยอะมากต้องขออภัยจริงอย่างของโตเนี่ยถ้าลิสต์เพลงมาแบบ40บางทีหาซาวได้ไม่ถึง10เลยหรือ10กว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยต้องขออภัยจริงๆนะขออภัยด้วยนะครับในเมื่อ600กว่าแล้วเดี๋ยวมาเริ่มเพลงแรกเป็นเพลงแจ้งเกิดนะครับผมที่ขอกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเพลงหวงรักเปิดย้อนหน่อยย้อนหน่อยย้อนหน่อยเป็นที่ทำให้ได้รู้จักกันนะครับนะฮะบรรยากาศเก่าๆครับไปฟังกันกับเพลงหวงรักครับกับเพลงนะครับออดิชั่นของน้องโตโต้ในรายการ The Golden Song Season 2ครับมาฟังน้องโตโต้ก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กันด้วยครับของของใครของใครก็ห่วงของใครใครก็ต้องห่วงห่วงใยรักใครถนอมใครจะชิงของใครใครยอมถึงจนอดออมไม่ยอมขายให้ใครรักของใครของใครก็ห่วงรักใครใครก็ต้องห่วงห่วงคนรักดังดวงใจใครจะยอมยกไปให้ใครรักใครก็ใครต่างห่วงไว้ครอบครองของห่วงที่ห่วงอะไรเป็นดวงใจฉันจึงห่วงใยไฟปองกายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของหากไม่ครอบครองเดียวของรักต้องหลุดลอยไปรักจริงถึงห่วงไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจจะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใครแม้ใครชิงแย่งไปฉันยอมตายเอ่ยเธอเป็นของรักของห่วงที่ห่วงอะไรเป็นดวงใจฉันจึงห่วงใยไฟปองกายและใจของเราต่างเป็นเจ้าของหากไม่ครอบครองเดียวของรักต้องหลุดลอยไปรักจริงถึงห่วงไม่ใช่หลอกลวงรักจริงถึงห่วงดวงใจจะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใครแม้ใครชิงแย่งไปฉันยอมตายเออปรบมือรัวๆกันอยู่ที่บ้านหรือกดหัวใจมาให้ขอบน้องโตโตนะครับจบไปกับบทเพลงหวงรักนะครับโอ้โหมีแต่คนชื่นชมนะครับแบบเป็นเพลงแรกที่ได้รู้จักโตโต้คิดถึงวันเก่าๆคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับผม
ก็มีใจที่ได้กลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมตอนนี้มาถึงฝั่งผมบ้างนะครับมาฟังผลงานเพลงนะครับที่คนจากแดนไกลขอมานะฮะที่ไม่ใช่ประเทศเราเลยนะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับเป็นแฟนๆในบ้านเราสองคนนี่แหละครับมาฟังผลงานเพลงนี้ครับกับเพลงที่ชื่อว่าอะไรรักครับรักเธอรักเธอด้วยความไหววันว่าสักวันฉันคงถูกทอดทิ้งมีนานเท่าไรแล้วเธอก็ไปจากฉันจริงๆทิ้งให้อาลัยอยู่กับความรักแม้มีปีโผบินดีเหมือนนกอกจะต้องฉันจะบินมาตายตรงหน้าตักให้ยอดรักเช็ดเลือดและน้ำตาขอบคุณนะครับครับผมแวะอ่านคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายคนชื่นชอบมากนะฮะกับเพลงอะไรรักเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหลายคนบอกว่าเป็นเพลงโปรดด้วยอ๋อใช่ไหมครับเพราะใช่ไหมฮะเพราะครับเพราะเพราะขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยนะครับครับเพราะครับมอบให้นะครับแวะอ่านคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งเพราะรอบที่แล้วเราร้องเพลงกันรัวๆเลยเนาะเหมือนไม่ได้คุยกับใครเลยนะฮะมีคนบอกว่าไม่ทิ้งไม่ทิ้งครับจะอยู่เพื่อเธอตลอดไปนี่ปากหวาน
ครับผมปากหวานนะฮะขอบคุณทั้ง700กว่าคนดูนะครับผมที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะยังไงก็ยังอยากให้แชร์กันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมหลายๆคนที่ยังไม่ได้เข้ามาดูจะได้เข้ามาชมกันแต่จะบอกว่ารอบนี้เพลงที่ขอมาเพราะทั้งนั้นเลยที่ผมฝึกแกะให้กับทุกท่านบอกทุกท่านด้วยนะครับเพลงที่ขอมาเนี่ยเราไม่เคยผมว่าไม่เคยร้องเลยแต่ก็เป็นทุกท่านอยากฟังนะครับเราก็ตั้งใจนะครับไปแกะเพลงนะฮะหาสาวมาให้นะครับเพราะว่าอีกอย่างนึงมันเป็นเหมือนเป็นการฝึกฝนตัวเราเองไปด้วยนะจริงเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกได้เลยว่าผมอ่ะร้องเพลงลูกกรุงได้มากกว่าตอนที่ผมไปแข่งเดอะโกลเด้นซองเรารู้จักมากขึ้นผมรู้จักเพลงลูกกรุงเยอะมากเลยตอนนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ซีซั่น3นะฮะกำลังดุเดือดมากๆนะครับผมใกล้เข้าไปถึงรอบสุดท้ายเข้าไปทุกทีวันนี้มีเพลงที่ซีซั่น3เอาไปร้องชื่ออะไรไม่รู้มีเพลงที่ขอมาในบ้านไม่รู้เขานักร้องคนที่แข่งวันนี้เอามาฝากเหมือนกันเขาใส่แว่นอะเป็นกระแสไหมคนนี้เขาใส่แว่นผู้ชายพี่หมอวิภูหรอหมอพี่หมอวิภูใส่แว่นไหมที่ใส่จำไม่ได้อะใส่แว่นใส่ตาเอาเป็นว่าวันนี้โต้ก็มีเพลงหนึ่งที่เอามาฝากเหมือนกันจากซีซั่น3เป็นเพลงที่น้องแพรวร้องไว้แล้วโต้ฟังรู้สึกชอบมากไปฟังเลยกับเพลงถ้าหัวใจฉันมีปีกมาฟังจากน้องโต้ครับฉันคงกลับมาสู่เคลียคลอเชิญชมมันดังไฟฝันยิ่งคิดคราใดฉันยังใจวันหากเธอแปรพันฉันThank you.
ครวญเสียงเพลงฝากลมเพื่อคลายทุกตรมท่วมอุราฝากกระซิบถึงเธอว่าทุกคำสัญญาจดจำมันไม่ช้าคงกลับมาสู่เคลียคลอเชิญชมมันดังไฟฝันยิ่งคิดกระใดฉันยิ่งใจหวั่นหากเธอแปรผันฉันคงขาดใจขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณด้วยนะครับนะฮะขอบคุณด้วยครับโหมีแต่คนชื่นชมมากเลยครับบอกไพเราะมากบางคนบอกเหมือนนั่งในห้องอาหารเลย แล้วมีนักร้องร้องเพลงให้ฟังอะไรประมาณนี้ได้นะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเหมือนท่านกำช่วงเย็นกำลังทานข้าวเย็นอยู่บ้านนะฮะก็เปิดไลฟ์เราเหมือนมีคนร้องเพลงให้ฟังนะฮะเขาร้องให้ฟังมีคนสังเกตด้วยนะมีวันนี้มาธีมสีเทาบอกว่าธีมสีเทาบอกหล่อทั้งคู่เลยเทาฟ้าแล้วกันเป็นสีฟ้าแต่เป็นเต็นฟ้าแบบพาร์ทเทลเทาๆไม่มันบางทีมันขึ้นอยู่กับสีแต่ละหน้าจอด้วยจริงเออบางคนเขาอาจจะมองเสื้อโต้เป็นสีเทาก็ได้อะไรเงี้ยจริงๆเป็นสีฟ้าอ่อนๆอันอย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับเป็นเพลงที่2ซีซั่นนำมาร้องนะครับซีซั่น2เราก็มีน้องชนเอามาร้องเป็นรอบออดิชั่นน้องชนนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าคืนนี้พี่คอยเจ้าครับคำรำพันเสกสรรเอ่ยคำปลอบใจจวบจนฟ้าสางสว่างไปแววเสียงสำเนียงนกไพรกล่อมให้นวลน้องนิทรามีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันชวนชี้ให้ชมดวงจันทร์คืนนั้นสุขล้ำอุราแจ่มจันทร์นั้นงามอารามตาข้าชมพี่รมน้องข้าวันสุดาหนุนตักแทนมอนคืนนี้คืนนั้นผิดกันไปข้าเปล่าเปลี่ยวใจใครพาน้องข้าจากจอโกรธแค้นเครื่องใครจึงตัดร้อนเคยรักเคยวอนรำพันหรือใจเจ้านั้นเป็นอื่นคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยมาให้มันไว้ยังยืนข้าคอยควันตาทุกค่ำคืนข้าทอนฝันยังสะอื้นทุ
ุกวันเคลื่อนควรคำคอยหาเดียวใจใครพาน้องข้าจากจอมโกรธแค้นเครื่องใครจึงตัดรอนเคยรักเคยวอนรำพันหรือใจเจ้านั้นเป็นเองคืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใสคนรักกันเพียงดวงใจเคยหมายมันไว้ยั่งยืนข้าคอยควันตาทุกค่ำคืนขาดนอนฝันยังสะอื้นทุกวันคืนควรคำคอยหาขอบคุณนะครับนะฮะจบไปแล้วนะครับผมโอ้ไม่กลับหรอกเพราะมากมากค่ะนี่เขาบอกว่าเขาเชียร์ให้พี่ต้อมไปGolden Songอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่แน่ซีซั่น4ยังมีเวลาในการเตรียมตัวเออไม่แน่รอติดตามไม่รู้จะไปหรือเปล่าให้รอติดตามเออรอติดตามมีคนบอกว่าง่วงหรือพี่ต้อมง่วงหรือเปล่าครับตาเคลิ้มๆไม่ง่วงเป็นฟิลมันเป็นฟิลฟิลอารมณ์ใช่ไหมมันเป็นฟิลฟิลอารมณ์ตาเคลิ้มเคลิ้มง่วงหรือเปล่าคืนนี้พี่คอยเจ้าไงคอยจนจะง่วงจะหลับแล้วแค่นี้มองฉันง่วงง่วงเป็นฟิลมันเป็นฟิลเมื่อกี้ผมเห็นแบบเลยง่วงหรือเปล่าแต่ปรือมีคนบอกพี่ต้อมร้องเก่งเพราะมากค่ะขอบคุณด้วยนะครับเมนมันชื่นชมเยอะแยะเลยเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยโปรดักชันเราพี่ถูพี่ตาเพราะว่าเมื่อกี้ลืมบอกมีคนเมนด้วยบอกอุ้ยพื้นหลังมาดเป็นสีม่วงสวยจังเลยจริงจริงมาดไม่ได้เป็นสีม่วงนะครับทุกคนมาดไม่ได้เป็นสีม่วงแต่ว่าไฟข้างหลังเป็นสีม่วงใช่ครับคือจริงๆวันนี้ที่เห็นเปลี่ยนไปเพราะเรามาได้ที่ไลฟ์มาเรามาไลฟ์กันบ้านลุงนะครับลุงเป็นลุงของเราเองนะครับผมเราก็เลยจัดสถานที่นะฮะให้ข้างหลังคือเรามีพื้นที่มีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเราก็เลยได้ไอเดียมาใหม่ในการจัดแสงจัดไฟใหม่ก็เลยแปลกตาไปมันเป็นไอเทมใหม่ของการไลฟ์สดตอนนี้ของยูทูบเบอร์นะครับที่เป็นการจัดองค์ประกอบแบบนี้ให้มันสวยขึ้นให้มันสวยขึ้นไม่ให้มันดูแบบว่าจืดๆเนาะให้มันมีสีสันนิดนึงแต่ละครั้งน่ะท่านลุ้นได้เลยเราจะมาแบบโปรดักชันเราค่อยไม่ค่อยซ้ำกันใช่แต่หลังจากนี้น่าจะคงที่แล้วเพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยไม่สิเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนอีกด้วยมีอีกมีอีกเดี๋ยวมีอะไรอีกมีอะไรอีกเหนื่อยทุกรอบครับเหนื่อยทุกรอบเหนื่อยทุกรอบเราเหนื่อยกันทุกรอบเพื่อท่านผู้ชมครับเราเต็มที่เราทุ่มเทนะครับเราฟังเพลงช้าไปเยอะแล้วทีนี้ขยับจังหวะกันสักนิดนึงนะขยับจังหวะเป็นเพลงที่ขอมาครับผมกับเพลงรักไม่รู้ดับครับไปฟังกันเป็นเวอร์ชันของพี่เบิร์ดธงชัยครับถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้งฉันก็ยังรักเธอฝังใจถึงจะสิ้นดวงจันทร์ฉายไหลไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้าขอให้มีสายตาหวานละเมอถึงจะสิ้นแผ่นดินนะให้ได้เจอยิ้มเธอชื่นใจไม่ได้ชิดก็ขอเพียงได้ชมไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไรขอให้ได้รักข้างเดียว
เอาไว้ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกแหลกร้างสิบครั้งฉันก็ยังฝังใจรอคอยแม้จะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอชาติอื่นเอ่ยชิดก็ขอเพียงได้ชมไม่ได้สมไม่เห็นแค่อะไรขอให้ได้รักครั้งเดียวเอาไว้ไม่เช่นนั้นใจฉันคงหลุดลอยถึงโลกแตกแหลกร้างสิบครั้งฉันก็ยังฝังใจรอคอยแม้จะสิ้นวิญญาณเลื่อนลอยก็จะคอยพบเธอก็จะคอยพบเธอรักเธอชาติอื่นเออขอบคุณครับจบไปแล้วนะก็ขยับจังหวะเปลี่ยนฟิลนิดนึงนะครับผมก็เลยต้องขยับตามครับขยับจังหวะตามเหมือนกันกับเพลงในบ้านที่ขอมาเลยกับผลงานเพลงนี้ครับนึกถึงมนต์รักลูกทุ่งเลยเพลงนี้ใช่กับผลงานเพลงนี้ชื่อว่า 100,000 ครับผมฟังกันครับผมเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายยังครับผมเจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลายโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญสุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเพราะเงินก็มีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เธอแต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรมหวังให้ไม่สมผมมีเงินไม่พอพอตาใจร้ายถ้าให้ตั้งหลายหมื่นแม่ยายิ้มชื่นผมสะอื้นช้ำสวง100,000 100,000 100,000 แม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอคุณพ่อครับผมแย่คุณแม่ครับผมจนผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คนขายให้ลูกกินกราบลาแล้วขอแจวหน้าจอนไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้ดาดูต้องมีแถมพ่อตาหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงกลืนลงคอคุณพ่อครับผมแย่คุณแม่ครับผมจนผมจนสิบหมื่นผมเหลือทนไม่ขอดิ้งรนให้คนขายโนกินกราบลาแล้วขอแจวหน้าจอนไม่ขออ้อนวอนงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยคงขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้ดาดูต้องมีแถมพ่อตาจบแล้วครับผมจบไปแล้วนะครับ10,000โอ้บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเหมือนอยู่ที่ท้องนา
ฟิลนั้นไหมฟิลนั้นไหมใช่เป็นฟิลนั้นนะครับผมมาคอมเมนต์นะฮะสนุกสนานกันไปเขาบอกว่าเอาไป100,000เลยโอ้จริงหรือเปล่าครับเออขอบคุณนะครับ100,000เลยอ่ะมีคนบอกว่า100,000ผ่อนได้ไหมคะมีคนบอกว่าอยากเป็นทองกวาวอยากเป็นทองเออนั้นพอได้ฟังเพลงเมื่อกี้นึกถึงบรรยากาศแบบว่าท้องทุ่งนาเนาะบรรยากาศแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่งนิดนึงก็เลยอ่ะเข้ากับเพลงที่ในบ้านโต้ขอมาถูกต้องครับผมเพลงเทพธิดาพาสินเข้าเลยไปฟังเลยดีกว่าเข้าเลยกับผลงานเพลงพี่ต่อกันด้วยนะครับกับงานเพลงที่ชื่อว่าเทพธิดาเราไปพาสินครับสายลูกทุ่งกันบ้างครับผมเอาใจคอลูกทุ่งไหมครับผมหวังจากงานหวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปาเจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงแม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพองช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดีที่ควรเฝ้าทะนอมอ้อมนวลหอมหวนชวนลมทุ่งนุ่งก็มุ่งไม้ปองคำลงก็เข้าเรือนฟังแม่ตื่นให้ไตรตรองหากมีชายไม้ปองระวังเจอของเหลือเด่นแม่ดอกบัวที่หูนั้นสาจะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนรบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลคอยได้ไหมคนดีพ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านชื่อโบราณดีแลหากเลือกบัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นและแน่เข้าทีบ้านเรือนสะอาดตาพูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนสวัสดีพี่แขกที่แขกนรงค์อนุรักษ์นะครับผมแม่ดอกบัวที่หูนั้นสาจะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนรถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลคอยได้ไหมคนดีพ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านชื่อโบราณดีแลหากเลือกบัวดูหางแม่เลือกนางดูแม่นั่นและแน่เข้าทีบ้านเรือนสะอาดตาพูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนขอบคุณครับจบไปแล้วนะครับผมกับเพลงเทพธิดาพาสินนะครับผมเป็นเพลงลูกทุ่งอีกเพลงหนึ่งที่หลายๆคนเชื่อว่ารู้จักแน่นอนนะครับผม
มันลั่นตอนแล้วผมไปในสตาร์กับเพลงต่อไปเทพีบ้านไผ่ที่เราจะไม่ได้ร้องนะครับมันขึ้นมาเองนะฮะต่อลูกทุ่งเลยนะครับอารมณ์กำลังพาไปนะฮะขอบคุณทั้ง775คนนะครับผมที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมเผื่อหลายๆคนยังไม่ได้เข้ามาชมกันนะครับล่องเรือมารักสักคนรวยหรือจนด้วยใจรักแน่เจ็ดย่านน้ำและลอยลำแควสอดสายตาแลหายิ่งรักจริงหนึ่งนาสมสารหารักบ้านไกลมีสาวใดให้ทานรักบ้างรูปไม่สวยไม่รวยสตาเชื่อเถิดนะที่นี้รักเดียวใจเดียวน้ำคู่เรือเสืออย่างคู่ป่าดาวคู่ฟ้าหินผาคู่ภูเขาเขียวพี่เป็นหนุ่มนอนกลุ้มแดดเดียวไรคู่เกี่ยวกอดเรือเววาหนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกันลมทนระทมระทมน้อยนาจอดท่านายสาวไม่นำพาวาสนามีน้อยลอยไปตามเรือดาวคู่ฟ้าหินผาคู่ภูเขาเขียวพี่เป็นหนุ่มนอนกลุ้มแดดเดียวไรคู่เกี่ยวกอดเกลือเววาหนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกันลมคนระทมระทมน้อยนาจอดท่านายสาวไม่นำพาวาสนามีน้อยลอยไปตามเรือจบนะครับผมกับเพลงล่องเรือหารักนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับผมชื่นชมมากๆเลยนะขอบคุณด้วยมากๆแล้วก็เมื่อกี้เห็นคอมเมนต์ของพี่แขกนะครับเป็นอาจารย์ที่สนิทกันที่มหาลัยพอเพลงของพี่ก๊อตมาก็เลยอยากจะจัดเพลงนี้ให้กับเพลงคิดถึงพี่หมายจริงๆไม่ใช่ของพี่ก๊อตแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่พี่ก๊อตร้องนะครับผมก็เลยไปฟังกันนะครับผมกับเพลงคิดถึงพี่หมายไม่ใช่แค่ให้กับพี่แขกนะครับผมขอมอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับผมในไลฟ์นี้นะครับกับเพลงคิดถึงพี่ใหม่นะครับผมใจ
พี่ห่างกันอย่างนี้น้องคิดถึงพี่บ้างไหมสัจจะสัญญาที่ให้ว่าตัวห่างไกลหัวใจชิดกันคิดถึงพี่ก่อนนอนนอนก็ได้เมื่อยามหลับไหลน้องเจ้าจะได้นอนฝันแก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์เราสบตากันมีแสงเรื่องรื่นคืนในข้างแรมฟ้าแซมดาราน้องจงมองหาดาวประจำมือเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองๆถึงสุดมุมเมืองไม่ไกลคิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้าพี่ตรงพี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหมฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้เราต่างสุขใจเมื่อคิดถึงกันหน่อยข้างแรมเนื้อมั่วไปหมดแล้วดาราน้องจงมองหาดาวประจำมือทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝันเห็นกันเนืองถึงสุดมุมเมืองไม่ไกลใจเจ้าพี่ตรงพี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหมฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้เราต่างสุขใจเมื่อคิดจบไปแล้วพลาดไปขออภัยนะไม่ได้ร้องนานมากเพลงนี้นะครับผมไม่ได้ซ้อมก่อนด้วยนะครับผมจัดให้นะครับกับเพลงช้าๆซึ้งๆคิดถึงพี่หมายในเวอร์ชั่นของพี่ก๊อตนะครับผมจะคนชื่นชมมากเลยครับหวานมากซึ้งใจมากนะครับก็เดี๋ยวมาต่อบอกที่มาของเพลงผมก่อนในบ้านขอมานะครับครับเพลงนี้นะครับเป็นชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวจะพาทุกท่านแอลเหนือเจ้านะฮะแอลเหนือนะฮะแอลเหนือไปจังหวัดเชียงใหม่อำเภอมีอำเภอนี้จริงอยู่จริงๆนะครับชื่ออำเภอนันทบุรีนะครับซึ่งมีบทเพลงนี้ที่หนูมิเตอร์ได้ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแต่งเองหรือเปล่าถ้าจะไม่มันเป็นเหมือนเป็นเพลงแค่เฉพาะกิจเหมือนเฉพาะงานอะไรสักอย่างเฉยๆซึ่งเนื้อหาเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของคนอำเภอนันทบุรีจังหวัดเชียงใหม่นะครับของหนุ่มสาวในยุคนั้นนะฮะบางคำผมอาจจะแกะเนื้อไม่ได้เป๊ะตามนั้นขออภัยคนเชียงใหม่ด้วยนะเจ้าคนเหนือด้วยเพลงนี้นี่เป็นเพลงที่ชอบมากก็ชอบมากประการใดขออภัยมีในบ้านขอมาไม่รู้ว่าเขาเคยฟังไม่ได้ร้องมานานมากๆมาฟังผลงานเพลงนี้ที่ชื่อว่านันทบุรีครับThank you.
กปิ้งดำสิลายน้ำไหลคนหักไวไวใส่เสื้อห่อมคามปดใจพายพิงแม่ยิงแม่งามหาบงหาบยามลายข้าวลายแดงม้วนกาวประวัติทัดดอกไม้หอมคอยคาดผ่าของต่างหูหักแพงผู้สาวผู้หนุ่มกุมกลิ่มยิ้มแก้มผัดจงจัดแจงจีบยามวนยาข้าวแข็งเอ็นอ้อนกำนายสอนข้อให้ยับรับรอผู้บ่าวทอหายิ้มช่วยกุยกลายสักลายรอบผาลงพวงดวงขาด้วยก้อทอใหญ่กอดลายใกล้แก้มเยี่ยมเยี่ยมยิ้มยิ้มผู้หนุ่มคุ้มพิมผู้สาวผ้าใสกลางจ้องของขอกอดขอเคียงไหลคอยคาดคอยใครในนั้นพระบุรีข้าวแข็งเอ็นอ้อนกำลายสอนข้อขยับรับรอบผู้บ่าวทอหายิ้มช่วยกุยกลายสักลายรอบผาลงพวงดวงผาด้วยต่อทอใหญ่กอดลายใกล้แก้มเยี่ยมเยี่ยมยิ้มยิ้มผู้หนุ่มกุ้มกิ่มผู้สาวพราวใสกลางจ้องของขอกอดขอเคียงไหลคอยคาดคอยใครในนันทบุรีคอยคาดคอยใครในนันทบุรีด้วยนะครับหลายคนบอกว่าไม่เคยได้ยินเพิ่งฟังครั้งแรกบอกว่าฉันชอบแล้วเพราะเพลงนี้ใครได้ฟังเขาต้องชอบหมดจริงๆครับผมมันมีเสน่ห์มากๆเพราะว่าที่เราได้ฟังครั้งแรกก็ชอบมากๆเลยตอนนั้นที่สมัยที่เรายังแสดงลิเกอยู่กับคณะของพี่กุ้งตอนย้อนแปลว่าอะไรครับตอนย้อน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 คำของเหนือหลายคนแบบพิมพ์อู้เหนือกันเพียบเลยเจ้าบอกว่าชื่นชอบอยู่เหนือเจ้ามีโอกาสนะฮะอยากทำโชว์เพลงนี้เหมือนกันนะฮะอยากทำโชว์เพลงนี้เหมือนกันกับเพลงอยากไปแอวเหนือด้วยแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังบอกฮู้ก็อย่าบอกฮู้บอกฮู้ว่าจะดีจะดีเมื่อใดเจ้าเจ้าผมก็พูดอะไรไม่ได้เยอะแล้วเด็ดเจ้าเจ้าฟิลกำลังได้เดี๋ยวเราอ๋อใช่ใช่ผมมันไม่ค่อยมีข้อมูลอ๋อมังน่านไม่ใช่เชียงใหม่น่านใช่ไหมฮะคือเมืองน่านน่าจะใช่นะครับนะฮะเคยแสดงกันรู้แต่ว่านันทบุรีคือเมืองน่านน่าจะใช่ครับลึกเป็นชื่อเก่าเขาก็ไม่รู้นะผมลองเซิร์ชดูอะผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ถ้าข้อมูลผิดพลาดอาจจะเป็นแบบด้วยกันแล้วกันเพราะว่าเท่าที่ฟังเนื้อเพลงแล้วก็เป็น MV ที่เขาทำประกอบเหมือนมันเป็นยุคที่เก่ามากๆของทั้งเหนือยุคโบราณอาจจะเป็นเมืองแบบชื่อเมืองเก่าๆเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อเพลงมันจะมีเขาจะบอกเล่าถึงว่าการแต่งกายของหญิงชายสมัยนั้นการจีบยาม้วนยาม้วนยาคือเหมือนพวกยาเส้นพวกพลูหมากพลูสักลายรอบขาอะไรเงี้ยคือมันเป
็นการเล่าประวัติของนันทบุรีเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อเก่าของเมืองไหนหรือเปล่าใช่ครับนะฮะก็จบไปอะไรนะแล้วบางคนนครศรีนานครศรีนานอ๋อนะครับนะฮะอยากไปเที่ยวเหนือหรือหลายคนบอกว่าไม่เคยฟังแรกชื่นชอบกันทั้งนั้นเลยกับใช่เหรอเราเคยร้องตอนเล่นลิเกโตชอบมากเพราะว่าเมื่อกี้ก็ร้องตามตลอดเลยคือชอบจริงเพลงนี้เดี๋ยวรอบหน้าร้องด้วยกันไหมคุณได้นะฮะเดี๋ยวรอบหน้ามาฟังน้องโตโต้ด้วยนะฮะน้องโตโต้ก็ร้องได้เพลงนี้ม่วนขนาดเจ้าและเพลงนี้มันไม่ใช่ภาษามันจะมีสำเนียงอ่ะที่เราต้องใส่ความเป็นสำเนียงทางเหนือเข้าไปด้วยในการร้องนะฮะปดใจพายพิงปดใจเนี่ยนะมันเป็นแม่หญิงแม่งามโอ้โหหาบยามลายข้าวลายแดงหาบบงบงหาบยามบุงกระบุงหาบบุงหาบยามเห็นไหมกระบุงผมฟังโดยการที่ไม่รู้หาบยามลายข้าวยามลายขาวลายแดงไอ้ลายขาวลายแดงรู้ผมยังว่าให้บงขับบงแล้วหาบบงหาบบุงบุงกระบุงอ่ะกระบุงนะครับไปฟังต่อของโตบ้างอันนี้เป็นเพลงที่ขอมาในบ้านเหมือนกันครับกับเพลงจงรักครับผมเราไปฟังกันเลยนะฮะอุ๊ยพอมากเพลงนี้โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีตและโปรดอย่าถามว่าอดีตฉันเคยรักใครรู้ไว้อย่างเดียวนี้รักเธอและรักตลอดไปรักมากเพียงไหนกำหนดวัดได้เท่าดวงใจฉันอย่าเพียงถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใดฉันตอบไม่ได้ว่าฉันจะรักชั่วการนิรันดร์เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้นรู้แต่เพียงฉันหมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลมมอบให้กับทุกๆคนนะครับอย่าเพียงถามว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใดฉันตอบไม่ได้ว่าฉันจะรักชั่วการนิรันดร์เพราะชีวิตฉันคงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้นรู้แต่เพียงฉันหมดสิ้นรักเธอเมื่อฉันหมดลมโอ้ไพเราะมากครับเป็นการร้องครั้งแรกเลยเพลงนี้นะครับผมมอบให้ทุกคนนะครับตามคำขอที่ขอมาครับผมนะมีแต่คนชื่นชอบมากครับนะครับช่วงนี้ครับก็ถึงเวลาแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญของเราครับก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับเพราะรอบนี้มาได้แล้วหลานเป็นหลานสาวของเราทั้งสองคนครับผมนะฮะเดี๋ยวไม่เสียเวลาครับมาฟังจากน้องต้นข้าวนะครับหลานสาวของทุกๆคนในบ้านนะครับแล้ววันนี้มีเพลงใหม่มาร้องให้ฟังด้วยนะฮะวันนี้น้องได้
ซ้อมเพลงใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวมาฟังครับสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวหาเพลงให้น้องแป๊บหนึ่งนะครับครับเดี๋ยววันนี้มาในพวกงานเพลงที่น้องต้นข้าวไม่เคยได้ร้องนะครับเพลงนี้นะครับมอบให้ครับกับเพลงที่ชื่อว่ายอมจำนนฟ้าดินครับมอบให้กับแม่พี่ๆนะครับแฟนคลับในบ้านของอาโต้นะครับและของบ้านผมต้อมธนพลครับกับเพลงนี้ครับยอมจำนนฟ้าดินครับเป็นกำลังใจให้หลานสาวของเราด้วยนะครับอยากต่อว่าฟ้าดินที่เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กันฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่าทำไมนะต้องห้ามรักกันพอมาสมนะหรือที่ยืนยาวถึงมีใจมันค้างสุดท้ายต้องยอมทนนก่อนทนงของเราแยกกันก่อนความฝันของเราสิ้นลงแค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้งแค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องเจออยากให้รู้ว่ารักเธอมาและจะรักตลอดไปก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอก็ชาติหน้าให้ฝันกันใหม่วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันคนต้อยต่ำมันต้องเจ็บต้องช้ำต้องน้ำตาตกโลกใบนี้มีคนมากมายทำไมต้องเป็นเราสองคนยอมจำนนให้แล้วหวังว่าคงพอใจก่อนทำเงินของเราแยกกันก่อนความฝันของเราสิ้นลงแค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้งแค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องเจออยากให้รู้ว่ารักเธอมาและจะรักตลอดไปแค่ชาตินี้แค่ได้พบเจอแค่ชาติหน้าแค่ฝันวันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันแค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องเจออยากให้รู้ว่ารักเธอมาและจะรักตลอดไปก็ชาตินี้แค่ได้พบเจอก็ชาติหน้าแค่ฝันก็ไม่วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลกันคนรักกันเข้าใจโอ้ปรบมือรัวๆนะครับมีแต่คนชื่นชอบอ่านคอมเมนต์ให้แล้วมีแต่คนชื่นชอบมากเลยน้องต้นข้าวเก่งมากครับร้องเพลงนี้ได้เพราะมากครับนะฮะชอบเพื่อนชื่นชอบมากนะครับนะฮะ
ก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับที่พิมพ์มาเป็นกำลังใจให้กับหลานสาวของเรากันนะครับกับน้องต้นข้าวครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ตักเตือนแล้วก็ที่ชมติชมนะติชมลูกติชมให้เขาว่าตักเตือนเลยเหรอติชมขอบคุณคอมเมนต์นะคะส่วนใหญ่ชมหมดเลยชมหมดเลยอ่านอยู่นั่งเฝ้าอ่านอยู่ขอบคุณค่ะเสียงสูงเก่งแล้วนะคะลากเสียงยอมจำนนค่ะนี่นะฮะเสียงมากครับมีอีกหนึ่งผลงานเพลงไหมคะมีอีกหนึ่งเพลงค่ะค่ะเพลงนี้ป้าจะช่วยร้องได้ไหมเพลงอะไรเอ่ยมองได้แต่อย่าชอบค่ะเหมือนจะรุ่นนี้จะไม่เคยฟังแต่บูลลี่ไม่เป็นไรค่ะมองได้แต่อย่าชอบไม่เคยฟังมีคำผู้ชายด้วยเหรอต้องให้พี่โตแล้วล่ะต้องให้พี่โตมาช่วยแล้วล่ะที่เราต้องไกลห่างในวันที่เธอนั้นอ้างว่าอยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอในวันที่เราต้องไกลกันข้างกายของเธอไม่มีฉันเธออาจพบใครๆแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหววันสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจีบไม่ได้และขอไว้นานด้วยรักที่ฉันจะอย่าปั่นให้ใครในวันที่เราต้องไกลห่างใจอาจวันไว้และเคว้งคว้างแต่ขอให้รักมันคงไม่เหินห่างไม่จืดจางวางใจต่อกันในวันที่เราต้องไกลกันทางกายของเธอไม่มีฉันเธออาจพบใครๆแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหววันสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจีบไม่ได้และขอไว้นานก็รักที่ฉันจะอย่าปั่นให้ใครสนิทนะแต่ไม่มากไม่มีอะไรนอกจากเป็นเพื่อนกันจะทำให้ที่ขอเอาไว้คือทั้งหัวใจฉันจะมีแค่เธอมองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไหววันสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่ได้และขอไว้นะก็รักที่ฉันจะอย่าปั่นให้ใคร no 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 มองได้แต่อย่าชอบนะฮะว้าวนี่ขอบคุณกันลูกขอบคุณกันโอ้โหชื่นชมหมดเลย เสียงน้องเหมาะกับเพลงนี้มากค่ะเพราะจังเลยนะฮะสาวน้อยนั่งคนเดียวเลยเหงาอ๋อพอดีออกไปหาอะไรกินกันเมื่อกี้นะอ่ะขอบคุณก่อนครับขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ขอบคุณค่ะนะฮะบอกสาวน้อยเหงาเลยนะครับสุขสนานไปเอ้า
เดี๋ยวขอโทษครับขอบคุณสำหรับกำลังใจให้ที่ให้หลานสาวนะครับผมก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองกันไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเป็นตาพี่ต้อมบ้างนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้เข้ามาฟังเพลงเพราะๆเพลงนี้เป็นเพลงที่ติดค้างไว้ที่รอบที่แล้วนะครับกับผลงานเพลงนี้ครับกับเพลงที่ชื่อว่าคิดถึงนะครับเป็นเพลงคิดถึงนะครับเป็นเพลงเก่าๆมอบให้นะครับซึ่งหลายคนพอได้ยินปุ๊บอ๋อมันเป็นเพลงประกอบละครที่แซมยุรนันท์ร้องไว้ด้วยนะครับกับเพลงนี้ครับคิดถึงจันกระจ่างฟ้าครับวงเล็บจันกระจ่างฟ้ามันมีคิดถึงหลายเวอร์ชันไงครับอ่ะลองมาฟังเพลงนี้ดูครับกระจ่างฟ้าณภาประดับด้วยดาวโลกสวยราวเนรมิตประมูลเมืองแมนลมช่อยกลิ่นมาลากระจายดินแดนรีวันฉันงามใดเปรียบน้องเจ้างามต้องถ้าพี่ไม่มีใครเหมือนจบแล้วนะครับกับเพลงนี้ที่ติดค้างไว้นะครับครับผมขอบคุณทุกท่านเลยครับพอมากครับเดี๋ยวไปต่อ มีเพลงที่ขอกันมานะครับผมมีคนบอกเดี๋ยวนี้พี่ต้อมเป็นสายลูกกรุงไปแล้ว ขอกันมาก็ต้องจัดให้นะครับใช่ครับผมนี่ก็เป็นเพลงยุคเก่าๆนะครับเป็นสติงยุค80-90นะครับกับเพลงหยุดตรงนี้ที่เธอนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันครับเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะครับมาฟังครับมีคนบอกโหพี่ต้อมเก่งขึ้นเยอะเลยเพลงนี้ไพเราะมากแต่ร้องยากยากจริงๆครับผมฟังมาแบบขอบคุณทุกคำชมด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอามาฟังเพลงนี้ครับ
โอ้ผมชอบมากในยุคนั้นกับเพลงที่ชื่อว่าหยุดตรงนี้ที่เธอจากน้องโตโต้ครับกี่คราวที่ความรักต้องลงเอยด้วยน้ำตากี่คราวที่ลาจนไม่อยากเจอใครกี่คนที่เสาะหาผ่านมาแล้วก็เลยไปไม่มีใครที่เหมือนเธอเปรียบเธอดังจุดหมายสุดท้ายของนักเดินทางเมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใครไม่มีใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจเท่ากับเธอที่ให้ฉันหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจจะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอหยุดตรงนี้ที่เธอเพราะเธอที่ฉันเจอคือคนที่รักฉันหมดใจตอนกับลมฝนฝ่าลมพายุมากมายก็เดินมาไกลจนแทบหมดกำลังไม่เคยจะคาดคิดว่าคนที่สิ้นหนทางจะได้พบรักเช่นเธอเปรียบเธอดังจุดหมายสุดท้ายของนักเดินทางเมื่อเจอเธอแล้วก็ไม่อยากเจอใครไม่มีใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจเท่ากับเธอที่ให้ฉันหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจจะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอหยุดตรงนี้ที่เธอเพราะเธอที่ฉันเจอคือคนที่รักฉันหมดใจอยากจะขอบคุณฟ้าที่ให้เรารักกันและให้ฉันได้พบเธอใครอีกแล้วที่มีความรักจริงใจเท่ากับเธอที่ให้ฉันหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจจะหยุดทั้งใจไว้ที่เธอหยุดตรงนี้ที่เธอเพราะเธอที่ฉันเจอคือคนที่รักฉันหมดใจจะหยุดใจไว้ให้กับเธอขอบคุณครับโอ้โหโอ้โหชื่นชมเยอะแยะเลยนะครับไพเราะมากเลยนะครับโอ้ผมเจอคอมเมนต์นึงมีคนบางคนเพิ่งเข้ามาด้วยอาจจะติดงานติดอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาช่วงสุดท้ายมาช่วงสุดท้ายของไลฟ์เลยจังเพิ่งมาทันโอ้โหยังดีที่ทันก็ยังดีแต่ว่าสำหรับใครที่มาไม่ทันจริงๆก็เดี๋ยวไปย้อนดูกันได้มีปัญหาย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะเซฟไว้ให้นะครับผมนะครับผมก็ยังอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับครับอยู่ที่หน้าโพสต์ของ Facebook ของน้องโตโต้หรือทุกคนที่แชร์ไว้ใช่แล้วแชร์ไว้เนี่ยเอาไว้ไปดูได้เดี๋ยวมีแฟนคลับของเราหลายๆท่านนะครับก็จะไปลงใน YouTube ก็มีสามารถไปดูได้มีทั้งแบบเต็มแล้วก็ตัดแบบเพลงด้วยแบบเป็นรายเพลงก็มีเยอะแยะเลยต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาที่คอยช่วยกันซัพพอร์ตแล้วก็คอยกันกระจายผลงานของเราครับผมให้เป็นที่รู้จักของหลายๆคนมากยิ่งขึ้นนะครับผมมาฟังผลงานเพลงลูกทุ่งแท้ลูกทุ่งแท้
ผมจะพูดว่าเลยลูกทุ่งแท้ๆเลยนะเป็นงานเพลงนี้ครับสลิกาไรลังที่ในบ้านขอมาของแท้ไม่มีก๊อปอันนี้ทำของขอในบ้านนะครับคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไปพี่คนมองมินพลัดถิ่นมากลายขอบคุณชายข้าและอาศัยโปรดเห็นใจสาริกาคำคืนนี้พี่ไร้ที่สุขหวาดนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตาเพียงอาศัยค้างสังสางพี่ก็จะลาสงสารสาริกาพี่มาควรคร่ำพร่ำบอน่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนาโอ้สาริกาเวลาที่ไร้รังนอนไม่ได้นอนเตียงขอชายข้าเพียงบังอ้อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลาต้องพอพินบอยบินด้วยใจอาวรขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกาเพราะขาดที่มาขาดร่มไม้ขาดชายคาขาดทั้งคนจับเมตตาให้สาริกาพักสงเพศโอ้ยนาเวทนาโอ้สาริกาเวลาเนี่ยไรรังนอนไม่ได้นอนเตียงขอชายข้าเพียงบังอ้อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลาต้องพบพิงบอยบินด้วยใจอาวรขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกาเพราะขาดที่มาขาดคร่อมไม้ขาดชายขาดขาดทั้งคนจับเมตตาให้สาริกาพักนอนขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับมีคนบอกว่าโอ้ลูกคอ9ชั้นบอก9ชั้นครึ่งด้วยไม่รู้อีกครึ่งนึงเอาไว้ไหน9ชั้นครึ่งอ่ะมาต่อลูกทุ่งเลยดีกว่าครับผมก็ตามคำขอมากับเพลงข้ามันลูกทุ่งนะครับผมก็จัดให้ตามคำขอเคยร้องไปแล้วนะครับแต่ว่าจะมาร้องให้ครั้งนึงเพราะไม่ได้ร้องนานมากแล้วถือว่าเชื่อมกันไปเลยเมื่อกี้ลูกทุ่งแท้ๆอันนี้ก็แท้ๆเหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นเนื้อเพลงก็บอกอยู่แล้วเนื้อเพลงและชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วนะครับผมอ
คนยังเซลผมอยู่เลยลูกคอมาเป็นเข่งมันลุกทุ่งข้านอนมุ้งสีสายผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเข็นไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้ารอกบานเย็นข้ามันลุกทุ่งอินก็คงเห็นข้าเป็นแค่คนเช้านะถ้าเองมองข้าว่าหัวข้าล้าสมัยสุดที่เองทนได้ตามใจเองเถิดแก้วตาจะเป็นหรือเชยข้าก็ยังเคยมุ่งแบบของข้าเองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่าเองจะเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อยไอ้หนุ่มบางในมันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเองชังกางเกงข้ากล้วยคนสวยไม่ต้องมาคอยถ้าเจ้าบานเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าง่อยข้าจะไม่คอยขวางตาถ้ามันลุกทุ่งข้านอนสีหูข้าพูดเองมึงกูฟังดูก็ตรงหนักหนาเข้าหูแล้วไปเลยข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้าใครเรียกพันยาแต่ข้าเรียกมีขอภัยนะผมอะไรแวบเข้าหูแล้วผมไปขอมอบให้กับทุกๆคนที่เข้ามาดูในไลฟ์นะครับผมกับเพลงนี้เป็นเพลงเพราะๆอีกเพลงหนึ่งมันคนบ้านใดคือใส่กางเกงหุ่นสวยเฮ็ดให้เจ้าสร้างกางเกงข้ากุ้ยเขารวยอายมีแต่ใจถ้าเจ้าสิลืมมาอยากให้เจ้าคิดหลายทิ่มอายเลยให้อายเสียใจคงบ่ถึงตายดอกหน้าอายมันลุกทุ่งอายนอนมุ้งสีหูอายว่าเองมึงกูฟังดูแล้วตรงหนักหนาอายมักลำเพลินอายย่ออายเยินคำว่าบ้านนาแต่งงานกันแล้วเจ้าคือขวัญตาไผเอิ้นพันยาแต่อายเอิ้นมีจบแล้วนะครับผมมีคนว้าวตกใจคือเซอร์ไพรส์ท่อนหลังท่อนซ้ำที่เป็นภาษาอีสานนะครับมีคนเซอร์ไพรส์มากเลยครับผมจริงๆเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของหน้ากากควายใช่ไหมใช่ไหมอ่ะไอตอนหน้ากากควายทำไมต้องหันมาข้างนี้ด้วยครับผมหน้ากากควายนี่แหละไม่ใช่ไหมไม่รู้อ่ะใช่ปะใช่ที่ว่าตูมตามเป็นคนร้องนะครับต้องบอกหน้ากากควายหันไปตรงๆได้ไหมหน้ากากควายไม่เดี๋ยวเขาว่าหันมาถามผมท่านผู้ชมไงเอาว่าผมดีกว่าแล้วว่าคุณกันเองดีกว่ามาขยับจังหวะกับพงามเพลงที่ขอในบ้านผมมาผมไม่รู้ว่าเพลงนี้เคยได้ยินแว่วๆมันชินหูอ่ะมันมีการเอาไปร้องประกอบละครด้วยเยอะมากเลยนะเพลงนี้ชินหูแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือชื่อเพลงนี้พอขอมาพอเสิร์ชฟังอ๋อมันคือเพลงนี้เองเหรอคุณต้องเป็นลูกคู่ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังที่อยู่ในไลฟ์สดอย่าลืมเป็นลูกคู่ด้วยนะครับกับผลงานเพลงที่ชื่อว่าไทยดำรำพันครับผมคล้ายๆสาวดำรำพันกันนะแล้วผมเลือกเวอร์ชั่นจังหวะสนุกมาด้วย
สี่ห้าปีตีไต้เฮาห่างแดนดินเดินกันไปจงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพรากบ้านคอยพรากบ้านเข้าคนไต้ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทางทุกถิ่นทุกทางจงหักกันเด้อจงหักกันเด้อดำเข้าดา15ปีไปดำเข้าเสียดายเด้เดินเข้าไปเมืองเข้าแพ้แสนเสียดายสู้เจ้าเพิ่นลาสู้เจ้าเพิ่นลาเพื่อนเคยอยู่ปู่เคยนอนต้องจอนจำลาต้องจอนจำลาปะไปปะนาปะให้ปะนาน้ำตาไต่ไหลห้าปีตีไต้เฮาเสียแดนเมืองเดินเข้าไปเคยหุงเหืองหมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบายอยู่สุขสบายลุงแก่งตาได้สร้างทราบบ้านเมืองไว้ให้บ้านเมืองไว้ให้บัดนี้จากลาบัดนี้จากลาตั้งเสียดายเด้ตั้งเสียดายโยครับโยไต้เฮาห่างแดนดินเดินเข้าไปจงเอ็นดูหมู่ข้าน้อยที่พลอยพรากบ้านที่พลอยพรากบ้านเข้าคนไต้ย้ายกันไปทุกถิ่นทุกทางทุกถิ่นทุกทางจงหักกันเด้อจงหักกันเด้อไต้ดำเฮานาไต้ดำเฮานาสี่ห้าปีไต้ดำเฮาเสียดายเด้เดินเข้าไปเมืองเฮาแพ้แสนเสียดายสู้เจ้าเพิ่นลาสู้เจ้าเพิ่นลาเพื่อนเคยอยู่อู่เคยนอนต้องจอนจำลาต้องจอนจำลาปะให้ปะนาปะให้ปะนาหน้าตาไต่ไหลหน้าตาไต่ไหล15ปีตีไต้เฮาเสียแดนเมืองเดินเข้าไปเคยหุ่งหมู่ข้าน้อยอยู่สุขสบายอยู่สุขสบายลุงแก่งตาได้สร้างซาบ้านเมืองไว้ให้บ้านเมืองไว้ให้บัดนี้จากลาบัดนี้จากลาไต้เสียดายเด้อไต้เสียดายเด้อโยกอ่ะโยกโยกลุกขึ้นโยกอ่ะจบไปแล้วนะม่วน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 ไทยดำรำพันชาวไทยดำนะครับผมได้ได้เป็นไงบ้างครับคอมเมนต์บอกสนุกมากม่วนกันใหญ่เลยม่วนโยกโยกโยกม่วนขนาดนะม่วนขนาดขออนุญาตวกไปช้าอีกสักเพลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับไปขยับจังหวะละได้ครับตอนนี้มันเป็นอีกเพลงที่มีการขอมาครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปเร็วๆขยับจังหวะกันอีกนะครับอันนี้ขอมากันที่เพลงขออนุญาตห่วงใหญ่ของพี่โดมจารุวัฒน์นะครับผมก็จัดให้นะครับผมมีคนแซวบอกเพลงนี้เกิดกันหรือยังท่านน้องทั้งสองยังไม่เกิดครับในสายตาเธอไม่มีฉันแต่ฉันมองเธอไม่กล้าสายตาขออนุญาตห่วงใยฉันมีค่าสักแค่ไหนรู้ดีไม่เคยวาดฝันแต่เพียงขอให้ฉันอยู่ได้ไหมอย่าพลัดสายเลยจะคอยมองตรงนี้ไกลๆไม่ให้รบกวนใจของเธออยู่แบบไร้ข้อแม้และขอให้เธอ
ได้เพราะเชื่อใจหากวันใดที่ใจเธอมืดมนอย่ากังวลจึงไม่เหลือใครหากไม่รังเกียจมากไปให้โอกาสฉันดูแลภาพของฉันแม้จะเลือนรางแต่จะไม่มีวันจางไปวันพรุ่งนี้แม้เป็นอย่างไรฉันยังคงอยู่ในสายตาเธอไม่มีฉันแต่ฉันยังคงคอยเฝ้าดูขออนุญาตห่วงใยฉันมีค่าสักแค่ไหนรู้ดีไม่เคยหวาดฝันแต่เพียงขอให้ฉันอยู่ได้ไหมอย่าผลักไสเลยจะคอยมองตรงนี้ไกลๆไม่ให้รบกวนใจของเธออยู่แบบไร้ข้อแม้และขอให้เธอได้โปรดเชื่อใจหากวันใดเธอใจเธอมืดมนอย่ากังวลจึงไม่เหลือใครจะไม่รังเกียจมากไปให้โอกาสฉันดูแลในสายตาเธอไม่มีฉันแต่ฉันมองเธอไม่คล้าสายตาขออนุญาตห่วงใยมีหลายคนบอกอนุญาตค่ะอนุญาตเลยนะคะเดี๋ยวอนุญาตให้อนุญาตเลยถ้าอนุญาตให้ห่วงใยอนุญาตห่วงใยครับผมเพลงนี้ก่อนจะร้องเนี่ยอยากจะบอกไว้ให้ทุกคนเนี่ยถ้าปวดปัสสาวะหรือจะทำธุระอะไรให้ทำก่อนนะฮะเพราะว่าเพลงนี้มันจะฟังเพลงหรือทำอะไรทำไมไม่เพราะว่าถ้าคนหายไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งกลับมาอีกทีจบเลยครับเพลงนี้มันสั้นมากมันเป็นแค่ลูกเล่นเล็กๆที่จะมาฝากเล็กๆเพราะว่าในบ้านนะขอมาคงไปเจอผมร้องใน TikTok นะฮะแล้วผมหาดนตรีไม่ได้ประเด็นคือหาไม่ได้ก็เลยจำเป็นใช้จาก TikTok จาก TikTok สั้นๆนี่แหละ TikTok มันสั้นมากสั้นมากแต่ว่าก็ตั้งใจอยากให้ตั้งใจร้องให้อยากขอมาก็ร้องให้ได้มันชื่อเพลงสาวหลายบางนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ใครร้องจะบอกอย่างนี้คุณต้องเซิร์ชต้นฉบับเขาชื่อเพลงอะไรไม่รู้แล้วคุณก็ร้องเป็นเนื้อนี้เอามันมีต้นฉบับแต่แค่เขาเปลี่ยนเนื้อผมจำไม่ได้แต่ว่าพอเราไปใส่แล้วมันไม่เข้าลองแล้วเพราะทำนองมันก็คล้ายกันนะมีต้นฉบับอยู่และเนื้อมันไม่ครบมาฟังเพลงสาวหลายบางกันดูครับกับเพลงนี้ที่ขอมาในบ้านผมนะฮะเอาแบบเอนเตอร์เทนนะเพลงนี้นะมันเป็นการลุกเล่นเอนเตอร์เทนมาฟังเพลงนี้ครับเธออยู่บางแค่เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ไปอยู่หาดใหญ่ช่วยยายขายข้าวขับอยู่พัทยาเธอช่วยป้าขายสบู่กลับไปกรุงเทพชมตัวแม่เรนูขายข้าวนาเป็ดไปอยู่เชียงใหม่ขวัญใจไปขายลิ้นจี่หยุดลบบุรีคนดีไปขายปลาดุกไปอยู่ดอนขายที่นอนและขายฟูกรวยจากขายปลาดุกเธอเลยฟรุ้งขายปลาสลีจบไปแล้วนะครับกับผลงานเพลงนี้นะครับนะฮะสาวหลายบางบอกแล้วสั้นมากครับผมนะฮะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันแป๊บนึงนะโอ้ฮาเห็นไหมฮากระจายนิดนึงก็ต้องให้ไม่จริงเหมือนมันสั้นอยู่แล้วด้วยเขาก็ร้องสั้นๆมันสั้นมันแปลงสั้นๆเพลงนี้มันเป็นกระแสเพราะนนทนนใช่เอาไปร้องในไลฟ์สดใช่จริงๆมันเป็นเพลงที่ตลกเอามาแปลงนานแล้วมันเป็นมุกนานมากแล้วอีกคนพิมพ์มาประดุก
ระดึกนะฮะสนุกกันไปครับกับเพลงนี้นะฮะใช่แล้วเอนเตอร์เทนเอาเอนเตอร์เทนเพลงนี้ขำขำขำแต่จริงมันเพราะนะทำเป็นเล่นไปผมชอบตอนนี้ตอนเดียวขายที่นอนและขายฟูกอย่างเนี้ยขายฟูกนะฮะเดี๋ยวฟังต่อสั้นไหมผมบอกแล้วสั้นสั้นอ่ะอย่าได้ลุกไปเข้าห้องน้ำห้องท่าเชียวจบเลยทีนี้คุณบอกเพลงสั้นใช่ไหมผมมีเพลงสั้นมาฝากเหมือนกันจริงเหรอเออเป็นเพลงตามคำขอนี่แหละแต่ว่ามีสั้นกว่านี้เหรอไม่สั้นขนาดนั้นแต่ว่าเพลงนี้เหมือนกันสั้นเหมือนกันก็เลยอยากจะมามอบให้มันเป็นเพลงสนุกสนุกนะครับผมเป็นเพลงลูกกุ้งนี่แหละเดี๋ยวจัดให้ทุกคนนะครับเป็นเพลงที่โต้เคยเอาไปร้องในรายการของทางจีมเอ็มจำชื่อไม่ได้ที่มีโต้มีพี่เอฟแล้วก็มีน้องสิทธิ์ในเพลงทำบุญด้วยอะไรไปฟังกันครับมาฮิยูฮู้ดนตรีนี้สนุกจังเลยผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไปด้วยอะไรจึงสวยน่าพิศสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระวันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังซ้อยจากดาวกระพริบพร่างพราวหนาวใจตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไมบุญทานคงทำด้วยเต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลงผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไรจึงสวยน่าพิศสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระวันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังซ้อยจากดาวกระพริบพร่างพราวหนาวใจตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไมบุญทานคงทำด้วยเต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลงอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลงคุณแม่สนุกอ่ะเพลงนี้สนุกสนุกมากเพลงนี้สั้นแต่สนุกจังเลยใช่นะฮะมาฝากกันนะครับอยู่ไม่ได้เลยครับผมมันเพลงในบ้านสนุกสนานน่ารักน่ารักนะถือว่าเป็นเพลงน่ารักน่ารักเลยทุกคนสนุกสนานกันเลยนะบอกชอบมากครับสนุกสนานกันไปนะฮะสนุกสนุกอ่ะงี้มันมีผลงานเพลงที่ขอมาในบ้านแต่ผมร้องคนเดียวไม่ได้เพราะในนี้เป็นเพลงที่เราร้องกันไว้คู่เลยครับผมนะฮะซึ่งเป็นเพลงทหารห่วงแฟนซึ่งเป็นเพลงที่คุณอาจารย์เด่นชัยอเนกลาภเป็นผู้แต่งเนื้อใหม่ซึ่งเอาทำนองของเทพธิดาผ้าสิ้นนั่นแหละนะฮะนะฮะขอมาเดี๋ยวกันนะผมยังไม่ได้ย้ายนะฮะขอเวลาสักครู่นะครับจริงๆก็ตอนนั้นเป็นเหมือนโปรเจกต์พิเศษที่มีลิเกอีกหลายท่านเลยนะครับหลายท่านจะบอกว่าเป็นศิลปินหลายท่านไงลิเกอีกหลายท่านเลยนะครับที่มาร้องอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับผมนะฮะกับเพลงทหารห่วงแฟนชอบขอนะในคอมเมนต์เนี่ยก็ขอเยอะมากเลยบ่อยมากเพลงในตำนานนะฮะเอามาฟังผลงานเพลงนี้ครับเพลงในตำนานนะครับจัดให้แล้วนะครับนี่ครับก่อนตะวันลับตาสีนกกากู่กองกบเขียดร้องระงมคิดถึงแม่ช่อชวนชมทูกระทมใครจะเท่าอกของเราเศร้ามองหลายวันที่จากมาโอตาแม่เนื้อทอลงละเมอเมื่อมอคิดถึงแต่น้องตาหวาน
เมื่ออยู่ใกล้อกใจร้าวร้อนก็แต่อาวรคิดถึงน้องการน้องคอยพี่น้อยเถิดนาแก้วตาเชื่อว่าไม่นานเมื่อเสร็จจากกันจะคืนสู่บ้านทันทีเจ้าอย่าด่วนเปลี่ยนใจลงคำใครลวงหลอกอยากจะบอกคนดีเจ้าจงรักศักดิ์ศรีของสตรีบ้านทุ่งเรื่องจะยุ่งพี่ห่วงใยน้องเอ๋ยจงไว้วอนขอพรถวยเทพไทยช่วยปกป้องพ้องภัยทหารไทยทุกคนเมื่อพี่คืนบ้านเรือนแล้วน้องพี่จะไปขอน้องนางรักเราคงจะสุขสันต์สร้างสวรรค์วิมานคนจนหากบุญบันดาลดลให้เราสองคนโชคดีขอบคุณค่ะจบแล้วนะคะสมัยเป็นนักเรียนที่ตอนไปอัดเสียงนะครับถ้าใครได้เห็นใน YouTube เนาะคนยังชื่นชอบเพลงนี้ชอบไปแอบไปฟังนะครับใน YouTube ช่องของผมเองที่เคยลงไว้นะครับผมเคยลงไว้ทุกคนยังชื่นชอบเพลงนี้อยู่เลยนะครับนะเพราะมากๆนะครับก็จัดให้ตามคำขอแล้วของทุกๆท่านนะครับมอบให้เลยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะครับได้รู้สึกผ่อนคลายไปบ้างกับเรา2คนถูกต้องไม่มากก็น้อยนะครับนะฮะอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราเต็มที่กับทุกๆครั้งทุกๆไลฟ์จริงๆนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วก็ได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดกลับไปนะครับผมเราก็พยายามที่จะทําให้เต็มที่มากๆในทุกๆครั้งเพราะว่าอีกอย่างนึงคือเราไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับเราไม่ได้มีงานเหมือนแต่ก่อนเนาะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนในตอนนี้ก็มีความทุกข์ใจในหลายๆเรื่องนะครับกับสถานการณ์ที่เราต้องฝ่าฟันกันไปเราก็เลยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งถึงแม้จะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้ทุกคนมีความสุขแต่เราก็อยากจะทำให้ทุกคนมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อกับการใช้ชีวิตกับการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ในทุกๆสายอาชีพแล้วก็รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะครับผมยังไงก็สู้กันต่อไปทั้งเราและก็ทุกๆคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผมยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยมาถึงช่วงสุดท้ายในไลฟ์ครั้งที่8นี้แล้วนะครับเราก็จะส่งท้ายไปกับเพลงสนุกๆมอบให้นะครับผมวันนี้เนี่ยยังไงก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับยังไงก็จะเซฟไว้ให้สำหรับใครที่มาดูไม่ทันก็จะได้กลับมาย้อนดูได้นะครับผมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับหวังว่าขอมีคนถามมาด้วยนะว่าสองคนพี่น้องฉีดวัคซีนเมื่อไหร่คะฉีดหรือยังคะก็ต้องบอกของตัวเนี่ยทางช่องวันนะครับเป็นคนดำเนินการให้ในการลงทะเบียนฉีดวัคซีนนะครับเชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้ที่จะได้ฉีดแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้เช่นกันสำหรับผมนะครับขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในสถานการณ์แบบนี้มันทุกอย่างมันดาวลงหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจทุกอย่างเลยนะครับการงานทุกอย่างนะครับคนทำธุรกิจนะครับหรือแม้กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์ก็ยังคงต้องทำงานหนักหน่วงอยู่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายก่อนจะจากกันไปฝากผลงานสักนิดนึงก่อนครับเพราะว่าบางทีมีผลงานอัปเดตกันอย่างของโต้ตอนนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปดูเพลงสองใจแล้วก็นิทานพันดาวที่ได้โคเวอร์เอาไว้นะครับผมกับพี่แอ๊กโชคชัยและตอนนี้นะครับโต้กับพี่แอ๊กก็กำลังจะมีผลงานเดี่ยวทั้งคู่ด้วยนะครับเป็นเพลงจากป้าหนึ่งนะครับที่แต่งเอาไว้นะครับผมทั้งเพลงของพี่แอ๊กแล้วก็เพลงของโต้ด้วยไงก็ฝากติดตามต้องบอกว่าเพลงเนี่ยเพิ่งเสร็จเมื่อคืนหมาดๆโต้ฟังแล้วชอบมากจริงๆเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังนะครับจะมีความสุขไปกับเพลงนี้นะครับที่ป้าหนึ่งได้แต่งเอาไว้แล้วก็ได้ถ่ายทอดผ่านจากเสียงของโต้แล้วก็ดนตรีที่ป้าหนึ่งเป็นคนทำไว้ให้นะครับเชื่อว่าเร็วๆนี้นะครับจะได้ฟังแน่นอนแล้วก็
ยังมีอีกหลายรายการนะครับผมที่อยากให้ทุกคนติดตามเดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกทีนะครับว่าที่ไหนยังไงบ้างนะครับไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วก็รวมถึงละครของพี่ต้อมด้วยนะครับออนแอร์เดือนนี้แล้วนะครับสำหรับแม่นาคพระโขนง2021นะครับของบริษัทมายาชาแนลนะของบริษัทมายานะครับเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับซึ่งเป็นค่ายใหม่ค่ายน้องใหม่นะครับซึ่งเป็นค่ายน้องใหม่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็วันที่26เดือนนี้ออนแอร์เป็นตอนแรกวันที่26ทางช่อง9ใช่มั้ยช่อง9นะฮะช่อง6เวลา 18:00 นฝากเอาไว้ด้วยก็ได้กันกับละครแม่นาคพระโขนงนะครับนะฮะอ่ะมาปิดท้ายกับเรา2คนด้วยผลงานเพลงสนุกๆที่อยากให้ทุกคนนึกถึงฟีลบรรยากาศหน้าเวทีใช่ทุกคนชอบมากเพลงนี้เพราะว่าเวลาออกงานอีเวนต์นี่แทบจะมีทุกงานนะครับก็เพลงนี้ภาษาอายุฟันตาต้องเอ้ยพี่มานั่งทำตา30ปิดเอ้ยน้องอายุปิดๆๆผิดคุณก็ค่ะแล้วส่งให้ต้องเล่นเล่นจริงๆด้วยกับงานเพลงนี้ครับ30ยังแจ๋วไปฟังกันครับส่งท้ายกับเพลงสนุกๆนะครับ30ยังแจ๋วนะฮะส่งท้ายแล้วอยู่ทำไมลุกครับลุกยกเลยยกเลยทราบอยู่คนตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบนั่งทำตาปริบปริบน้องอายุสามสามสิบสิบสิบสามสิบทำไมยังสวยเพียงแต่งยังตึงตึงตังอ่ะน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวยยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเนื้ออายุมากแล้วเฮ้ย30ก็ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจีโอ้แม่มาพร้าวปันละน้องเอ้ยมามันเอาแม่ตอน50เลยเหรอโอ้แม่แก้มสองหยิบ60ดูสิเพียงสู้อายุเท่าไหร่ครับรายงานตัวครับรายงานตัวมาครับอายุเท่าไหร่ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจีบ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 โอ้แม่มาพร้าวแม่ตาละน้องเอ้ยมาบานเอาแม่ตอน40เยอะเลยโอ้แม่แก้มสองหยิบอ่ะ50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย80ดูสิยังสวย30ดูสิยังสู้